คุกกี้ไอศครีมมีไส้สตรอเบอรี่กวนด้วยนะคะบ้านนี้ชอบกินสตรอเบอรี่ชิ้นเล็กๆขนาดพอดีคำให้เป็นของขวัญในช่วงเทศกาลก็ได้ทำใส่ขวดโหลไว้ให้เด็กๆก็ดีคุกกี้ง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันมาดูวิธีทำและส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะ
สำหรับส่วนผสมที่กำหนดไว้นะคะจะได้คุกกี้ทั้งหมด15ลูกขนาดที่ตักประมาณ4เซนติเมตรแล้วแต่ชอบว่าเราอยากได้ลูกใหญ่ลูกเล็กเนาะอบเสร็จแล้วสีสวยกว่าตอนที่ก่อนอบด้วยนะคะสีชัดเจนขึ้นหลังจากอบเสร็จผึ่งทิ้งไว้ประมาณ5นาที10นาทีก่อนถ้าจัดไว้ในขวดโหลสวยๆให้เป็นของขวัญของฝากแนะนำว่านำไปอบเพื่อไล่ความชื้นอีกประมาณสัก5นาทีที่อุณหภูมิ130องศาค่ะจะได้เก็บไว้ได้นานๆคุกกี้ง่ายๆในหม้อทอดไร้น้ำมันลองทำดูนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิด